สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆค่ะมาทำเมนูตาโก้สาคูมะม่วงค่ะสำหรับขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำง่ายมากๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะส่วนผสมเมนูตาโก้สาคูมะม่วงสุกสาคูใบเตยกะทิน้ำตาลทรายน้ำเปล่าแป้งข้าวเจ้าและสุดท้ายเกลือป่นค่ะส่วนผสมคนแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูตะโก้สาคูมะม่วงกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะตอนนี้ก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะและนี่นะคะก็คือเม็ดสาคูนะคะที่อิงได้นำไปผ่านน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะผ่านน้ำเพื่ออะไรนะคะเพื่อนำสิ่งสกปรกออกนะคะแล้วก็แป้งบางส่วนออกด้วยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆคือว่าเราจะต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะย้ำว่าต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะถึงจะใส่เม็ดสาคูลงไปนะคะเพราะว่าถ้าหากน้ำไม่เดือดแล้วเราใส่ตัวเม็ดสาคูลงไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเม็ดสาคูของเราไม่สุกนะคะแล้วก็การที่เรานำเม็ดสาคูไปผ่านน้ำก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ย่นระยะเวลาในการเคี่ยวตัวสาคูด้วยนะคะจะทำให้ตัวสาคูสุกเร็วสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็ใช้ไฟกลางๆค่ะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเม็ดสาคูของเราจะเริ่มสุกค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลกันค่ะตอนนี้นะคะตัวเม็ดสาคูของเราก็เริ่มที่จะสุกดีแล้วนะคะวิธีการสังเกตว่าเขาสุกนะคะก็คือตัวเม็ดสาคูเนี่ยจะต้องไม่มีเป็นตากบหรือว่าถ้าแบบบางคนไม่แน่ใจนะคะก็ชิมเลยก็ได้นะคะถ้าสุกแล้วมันจะแบบไม่กรึบๆนะคะมันจะแบบนิ่มหลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะเดี๋ยวรอให้น้ำตาลทรายละลายดีก่อนนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราใส่น้ำตาลทรายลงไปเนี่ยตัวสาคูของเราก็จะมีความใสขึ้นมาจากระดับหนึ่งนะคะเมื่อน้ำตาลทรายละลายดีเรียบร้อยนะคะก็ปิดไฟเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆใส่มะม่วงลงไปค่ะสำหรับมะม่วงนะคะเพื่อนๆอยากจะควักเป็นลูกกลมๆหรือว่าจะทำเป็นลักษณะแบบไหนก็ตามใจชอบเลยค่ะก็คนให้พอเข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำตัวหน้าตะโก้กันค่ะหลังจากที่เราได้ทำตัวสาคูมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทำหน้ากันค่ะก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะแล้วก็เกลือตามด้วยกะทิค่ะเดี๋ยวจะคนนะคะให้ตัวแป้งของเราละลายก่อนค่ะแล้วก็ถึงจะเปิดไฟนะคะตอนนี้นะคะแป้งของเราก็ละลายเรียบร้อยค่ะเปิดไฟเลยค่ะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะแล้วก็หมั่นคนเรื่อยๆค่ะคนจนกว่าแป้งของเรานะคะจะมีความข้นหนืดขึ้นค่ะตอนนี้นะคะกะทิของเราก็ข้นเรียบร้อยนะคะก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยกันค่ะหลังจากที่เราทำทั้งตัวตะโก้นะคะแล้วก็หน้าตะโก้เสร็จเรียบร้อยค่ะเราจะมาตักใส่แก้วกันเลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำตัวหน้ากะทินะคะมาใส่ด้านบนค่ะ ค
เคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูตะโก้สาคูมะม่วงค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยนะคะที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะไม่ว่าจะทำเสร็จเอาออกมารับประทานตอนร้อนๆหรือว่าจะแช่เย็นนะคะนำออกมารับประทานก็ได้ค่ะอร่อยเหมือนกันค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจที่อยากจะทำเมนูนี้สามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ